โออิชิไอซ์เลมอนทีแมตช์สนุกหลุดกรอบความสดชื่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ล้นฟีดครับผมอัปเดตฟีดกันหน่อยดีกว่า Explorer ก่อนแล้วกัน เป็นยังไงช่วงนี้คือช่วงนี้ผมไปได้ยินอันนึงมามันเป็นเขาเรียกว่าขนมข้าวโพดอบกรอบ รูปทรงจะใช้คำว่าถ้าเห็นแวบแรกอาจจะเป็นรูปทรงประหลาด แต่จริงมันคือรูปทรงตัวละครจากโปเกมอนแกะถุงมาแล้วมึงเจอตัวนี้ตัวเนี้ยแล้วหน้าตามันดันไปเหมือนโปเกมอน คือตัวละครนั้นชื่อตัวว่าลิซาดอนที่เป็นตัวมังกรร่างที่3ที่ผมตอนเด็กฝรั่งเรียกชาลิซาผมจะบอกว่าขนมชิ้นนี้ถูกค้นพบและเก็บรักษาตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2565 เลยนะโหเพิ่งประมูลล่าสุดที่ผ่านมาจบการประมูลรู้ป่ะเท่าไหร่ 2.9 ล้านบาทหรือเกือบ3ล้านบาทตัวนี้ใช่ไหมวันที่2 มีนาที่ผ่านมานี่ยิ่งกว่าช่วงที่เขาทำต้นไม้ใบด่างจริงๆนะใช่ที่ต้นเป็นล้านอ่ะนี่คือขนมข้าวโพดอบกรอบนะเหมือนสะสมการ์ดแหละแต่การ์ดกูเข้าใจได้แล้วมันก็ราคาหลักหมื่นถึงแสนมีที่เป็นการ์ดหายากๆอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันมาจากขนมข้าวโพดอบกรอบมันสามารถย่อยสลายได้อ่ะมานั่งคิดอีกมุมนั่นแหละมันเลยแพงเพราะมันเก็บรักษายากกว่า2การ์ดดับปริ้นได้เรื่อยๆการ์ดเนี่ยปริ้นได้เรื่อยๆแต่โอกาสที่จะหน้าตาเหมือนไอ้ตัวนี้อีกอะแทบเป็น0เลยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคือ one of one ว่ะตัวอื่นมันเป็น one of 10มี20ใบ100ใบแต่ถ้ามึงมีตัวเนี้ยแค่คนเดียวที่มึงมีแล้วนั่นคิดเนี่ยหายากกว่าไม่เป็นไรฟีดจบแล้วพูดถึงแขกรับเชิญหน่อยแขกรับเชิญวันนี้มาร์คกูอยากคุยกับเขามากวันนี้นะเธอคือสาวเก่งที่อยู่ในฟีดเรามานานมากหลายๆคนรู้จักเธอในฐานะไอดอลแถวหน้าเลย The Face of Idol นี่เต้นเป็นแต่ว่าวันนี้บทบาทของเธอถูกdevelop ไปแล้วไปเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าผู้จัดการแล้ววันนี้นะครับเธอพร้อมอยู่แล้วนะครับขอต้อนรับเชอปางอารีกุลสวัสดีครับอันไหนดีอันนี้โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราไม่เคยเจอกันแบบไม่เคยเจอหนูเคยเจอพี่บนเวทีคอนเสิร์ตตอนไหนไปดูคอนณนนท์ณนนท์เดี๋ยวณนนท์เขินเลยอะไม่แต่คอนเสิร์ตเท่มากไงโอเคแบบสนุกมันรู้สึกว่าไม่ได้มาหล่อเลยวันนั้นมาตลกเลยมาแต่คุณหล่อมันหล่อด้วยภายในสุดประทับใจตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะขอบคุณครับมาเคยเจอปะไม่เคยแต่ว่าเห็นอยู่แล้วคือผมเนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อก่อนผมเป็นนักกีฬาใช่ไหมแล้วในค่ายผมเนี่ยเชื่อไหมนักกีฬาชายล้วนนั้น10 กว่าคนนะเปิดเพลงคุกกี้เสียงไทยนั่งดูจริงป่ะเพิ่งรู้ว่าเนี่ยผมไม่ได้ดูเราเป็นแฟนคลับขอเข้าตามประเพณีของเราอ่ะคือรายการเราอ่ะชื่อล้นฟีดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าฟีดของเชอปางที่เราสนใจในช่วงนี้สนใจอะไรโดยจะขอดูมือถือได้ว่าช่วงนี้ดูอะไรขออนุญาตนะผมบอกให้นะนี่คือความลับอันดับต้นๆของประเทศเลยนะการที่คุณได้จับมือถือเชอปางเนี่ยนะไหนช่วงนี้ไหนอันนี้ก็ไปเรื่อยอ่ะอันนี้แอปน้ำเงินก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรดูหนังมีดูของน้องๆบ้างมีขอดู IG ได้ป่ะแต่ส่วนมากจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นคำคมใช้ชีวิตหน่อยๆนะเป็นคำสอน explore ดูเป็นคนไม่ได้สนใจไม่สนใจจริงเพราะว่าตอนนี้ Explorer มันยิงแบบทุกอันเลยอ่ะคือตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นใน Explore จะอธิบายง่ายๆนะมีทุกเรื่องเชื่อปังเป็นหนึ่งคือเป็นคนไม่สนใจอะไรกับกูสนใจทุกเรื่องสนใจทุกเรื่องค่ะจริงๆคือสนใจทุกเรื่องจริงๆใช่ไหมหรือว่าจริงๆอยากรู้จริงว่ามีเรื่องที่สนใจอยู่ตอนนี้ชอบดูทำอาหารแบบที่ไม่มีคนพูดอ่ะเป็นมาแบบทำอาหารชิวๆเป็น ASMR ชอบดูเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไปดู YouTube มากกว่าดูอะไร YouTube ดูพี่จองคันเลนอยู่ช่วงหนึ่งใกล้แล้วได้ไปดูอันนี้ฟีดเชอปางก็เป็นคนสนใจทุกเรื่องแหละแต่ส่วนมากก็คือช่วงนี้ก็คือการทำอาหารเนาะใช่อาหารอะไรชิวๆจอยๆเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปพูดเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ครับช่วงนี้อยากคุยเรื่องฟีดที่เราเห็นเชอปางก่อนครับเป็นเรื่อง
การแสดงก็คือล่าสุดมันมีเปิดตัวไป ชื่อเรื่องว่า Nine Year of You เออ เรื่องนี้อยากรู้ว่ายากไหมตอนที่เขาติดต่อมา มากค่ะ คือหมายถึงเราเห็นอะไรก่อนเขาส่งบทมาเลยปะหรือ ส่ง ว่า บทมาค่ะ บทประมาณ 3-4 ตอนแรก อืม แล้วก็สนุกคือเรื่องมันสนุกมาก เป็นไม่กี่เรื่องที่อ่านบทแล้วแบบ เอาบทตอนต่อไปมาอ่านซิคือมันสนุกมาก มันแบบตัวเนื้อเรื่องมันสนุกมาก คือไม่ได้อ่านแค่ตัวละครตัวเองด้วยนะ คืออ่านทั้งเรื่องอะมัน พี่อ แบ ยาก บ รู้พล็อตคร่าวๆได้ว่าเรื่อง Nine Years of You มันคือ มี 9 ตอน แต่ละตอนคือแต่ละ 1 ปี แต่ละอายุอะ เพราะฉะนั้นใน1ตอนเรื่องราวมันจะเยอะมาก มันคัดมาแค่แบบจังหวะที่มันเป็นแบบเป็นคีย์ซีนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ไปนู่นไปนี่คือเรื่องราวกว่ามันจะลงตัวในชีวิตกันได้อะมันยาก น่าดูอ่ะ ซะส่วนใหญ่มันจะ ใช่ เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้ถูกไหม ใช่ ของตัวละคร2ตัวนี้ นับดาวกับพารันค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้พี่บอย กำ กำ กั กับ บเองด้วย ใช่ เป็นไงไปเจอพี่บอย เฮ้ยตัวเจ๋งเลย ก็ได้มีการสอบถามพี่ๆ หลายๆ คนที่รู้จักเพราะหนูเคยแสดงกับพี่แหม่มพี่ดูเรื่องก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ ครั ย บ ก็แบบสนิทกันนะเป็นพ่อแม่ ครับ หนูเลยตอนนั้นในเรื่องนะก็แบบถามว่าเป็นยังไงต้องรับมือยังไงเขาบอกก็ลดลงมาเยอะแล้ว โทนดาวละ โทนดาว ลงมาหน่อย แบบไอ้นี่เยอะแล้วเชอก็แบบโอเคก็ไปลองเจอดู แต่ก็ยังมีความ impact เยอะอยู่ เขาบอกว่าเชอปางมีเสียน้ำตา ใช่ โดนอะไรพี่อยากรู้โดนอะไร ก็คือมันเป็นความกังวลของเราแหละแล้วคือแบบ จริงเหรอ ความที่เราตีความไม่เหมือนกันแต่ละคนเราตีความกันไม่เหมือนกันเขามีความที่เขาอยากได้แบบนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบเรากลัว ตัวละครมันยากสำหรับเชอมาก แล้วทำไงมันก็ดันทั้งวันตลอดเวลา ใช่ก็เราก็จะมีความกังวลว่าแบบสิ่งที่เราคิดการเป็นตัวละครมันอาจจะไม่ตรงกับที่เขาอยากให้ตัวละครเป็น เราก็กลัวแหละกลัวแพนิคอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีเหมือนกันที่บางทีเล่นไปแล้วไม่ได้แบบทำไมไม่เหมือนที่ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ จริงๆ เริ่มต้นเราอยากเป็นนักแสดงมีความเป็นอยากเป็นนักแสดงบ้างบ้างหรือว่าจริงๆมันเริ่มต้น ไม่ ทุก เค อย่าง ย มัน อ เริ่ม ยู่ ต้นจาก ใน ไอดอล หัวเลย ไม่ ตั้ง เอา แต่ เลย เด็กๆ ไม่ถึงว่าไม่เอาเลยแต่คือไม่คิดว่าจะทำสิ่งนี้ได้ แบบรู้สึกว่ามันห่างไกลมากการพูดการอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยเราเชิญเมื่อก่อนหนูเป็นคนหลังกล้องค่ะทำงานประสานงานงานอะไร แต่ว่าเคยเป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์ตอนเด็กๆนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่ชอบการอยู่ข้างหน้าขนาดนั้น และไอ้จุดที่ก้าวเดินเข้ามาแบบในวงการการแสดงในช่วงแรกอะ ก็คือจริงๆเข้ามาด้วย BNK48 พอได้ออดิชั่นแล้วเข้ามาเขาก็มีการลงรูปนู่นนี่นั่น แล้วมันมีงานแบบงานจับมือครั้งแรกๆเลย ครับ พี่โอภาคภูมิวงศ์ภูมิไปเห็นใน ครับ Facebook ที่เพื่อนแชร์ แล้วก็รู้สึกว่าคาแรคเตอร์มันตรงกับที่เขาต้องการให้พายตัวละครชื่อพายในภาพยนตร์เรื่องโฮมสเตย์เป็ ครั น บ ก็เลยเรียกมาแคส ตรงทัดแคสอะ ตรง ก็เล ท้าย ยลอง แค เรียก ส มา เรียกมาแคส ถ้าบอกว่าโฮมสเตย์คือเรื่องแรกเลยที่เล่นกับ ใช่ ตอนนั้นคือเจมี่เจมส์ ซึ่งเราไม่มีประสบการณ์ในการ ไม่มีเลยพี่ ทำงานมาก่อนในการแสดงอะไม่มีเลยแล้วมันเริ่มจากอะไรเราไปเจอ ก็ไปวันที่แคสอะหนูยังงงอยู่เลยเขาไปให้อ่านบทหน้าเซตแคสอะหน้าเซตแคสแล้วก็เข้าไปแคสแล้วหนูแบบฮะทำอะไรคืออะไรบทอ่านท่องแล้วลองเล่นดูแล้วก็ค่ะก็หูวันนั้นแคสนานมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปตรงคาแรคเตอร์ตัวพายขนาดไหน แต่จำได้ว่าหลังจากที่อ่านบทแล้วผ่านแคสมาเรื่อยๆอะ ครับ ตัวละครดันเกิดจังหวัดสงขลาเหมือนกัน ชอบฟิสิกส์ดาราศาสตร์ หนูเรียนเคมีวิชาโทคือฟิสิกส์อย่างเงี้ยมีความแบบใกล้กันมาก บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย โอ้ ว่า ตรงข้ามกับพี่มาก พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฟิสิกส์และดาราศาสตร์ ถ้าจะใกล้สุดก็คงจะง่ายสุดในการไปเกิดสงขลา ใกล้เคียงใช่ ไม่แต่หนูก็เลยแบบถามไงเคยถามผู้กำกับว่าเอ้ยพี่โอพี่รู้จักหนูมาก่อนเหรอทำไมเขียนให้ตัวละครนี้เป็นแบบนี้เขาบอกเปล่า เขาเขียนของเขามา ใช่แล้วก็ ไม่ได้มาเติมแบ็คกราวด์ทีหลังด้วย ไม่ได้เติมแบ็คกราวด์ทีหลังด้วยหนูก็เลยแบบโอเคเลยก็แปลว่ามันตรงในภาพที่เขาอยากได้จริงๆแต่เราอะก็คือได้พี่ได้มันคืออะไรนะสิ่งนี้แต่ไม่เป็นไรพี่เขาเลือกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเหมือนกับเขาก็เสี่ยงกับเชอมากเลยอะ อ่ะแล้วจากโฮมสเตย์จากวันนั้นเนี่ยก็หนักแล้วนะ แล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้บอกว่าอยากอยู่ใน อยาก วงการการแสดงไม่ได้อยากเป็นนักแสดงไม่ได้อะไร สุดท้ายรันมาเล่นมากี่เรื่องก็ไม่รู้ เล่นมาไม่รู้กี่เรื่องจนมาจบมีพนอ ล่าสุดคือพนอ จำได้ เรื่อง พ นี้ก็ ยา หนักอีกนะ โอ้หนักมากดัดผมทุกวันแล้วก็ตัวความหนักของมันอ่ะก็คือความที่มันไปต่างจังหวัดเยอะอ่ะ ครับ แล้วก็คาแรคเตอร์สนุก อ่า เพราะว่ามันเทิร์นค่อยๆเทิร์นค่อยๆแบบ
เปลี่ยน ค่อยๆพัฒนาตัวละครไปเจอตัวละครเจออะไรมาทำไมเขาถึง ทำไมถึงเป็นแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ความที่เคยดูพวกหนังแบบแอนตี้ฮีโร่พวกโจ๊กเกอร์พวกอะไรพวกเนี้ย ครับ แล้วเราเคยสงสัยว่ามันอะไรมันทำยังไงวะมันไปอย่างนั้น มันไปถึง ตรงนั้นได้ยังไง ได้ยังไง ทำไมเขาทำแล้วดูแบบติดแล้วเราเข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อได้ขนาดนั้นน่ะ แล้วเอามา อะ ใช้ ไร พั ที่ ฒนา ทำให้เขาเป็นแบบนั้น สนุกเลยตอนแคสอะหนูแบบแค่หนูก็สนุกมากแล้วอะ อืม สนุกเลย พนอกับตอนโฮมสเตย์อะเรื่องไหนโหดกว่า โหดคนละแบบโฮมสเตย์คือโหดเพราะว่ามันใหม่แล้วไม่เข้าใจไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร แล้วตอนนั้นก็คือใช้ทางร่างกายคือหยุดร้องไห้ไม่ได้เหมือนกันสองเรื่องนี้สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเป็นเรื่องที่อารมณ์หนักมาก แล้วมีจังหวะที่หยุดร้องไห้ไม่ได้เหมือนกั คือพอคัดปุ๊บคือยังร้องไห้ โอ้ ต่อ เรา ต่อยาวเล เรา ย คัดตัวเองออกมาไม่ได้ คัดคือรู้ว่ามันหยุดแล้วนะ แต่ว่าร่างกายมันยังไปอยู่อะ อ่า มันยังแบบมันยังไม่หมดอะบางทีถ้าเกิดลงไปดิ่งมากๆอะขอเวลากลับมาหน่อย อย่าเพิ่งรีบแบบคัดแล้วไปซีนต่อไปเป็นยิ้มเลยนะหนูแบบ ไอซีนที่บอกว่าซีนที่หนักที่ร้องไห้ไม่ได้ยกตัวอย่างซีนหนึ่ง ถ้า เป็นซีน พนอเลยเนี่ยก็คือซีนที่แม่เสียต่อหน้า อืม แม่แบบโดนฆ่าต่อหน้าแล้วแบบหมดลมต่อหน้า แล้วเป็นครั้งแรกที่เขาเรียกเราว่าลูกอะ มันเป็น มัน เป็น เป็น ปม แบบ เป็นปม เป็น ค ป ลาย มใน ตัว ใจ ละคร ด้วยแล้วอยู่ๆก็เสียเขาแล้วเรามีเขาในชีวิตเป็นคนเดียวเป็นแค่คนเดียวที่อยู่กับเรามาอะไรอย่างเงี้ยถึงเขาจะไม่ได้ดูแลเราดีมาก แต่เขาก็เป็นคนที่เราแบบคอยพยายามจะแบบ อยากได้รับการยอมรับจากคนคนนี้มาเสมออะ เป็นสิ่งเดียวที่เรากูรออยู่ ทำอยู่ กูรออยู่พอได้ปุ๊บ มันไป มัน เล หาย ย เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เป็นไง ก็ ที่ได้ คื ยิ อน ช็อกแบบร้องแบบน้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลอ่ะแบบทุกอย่างมันไหลมันช็อกมันกรีดร้องไปหมดเสียงคือตอนนั้นคือแบบไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้วก็พอคัดแล้วหนูไม่มีสติอยู่ดีอ่ะคือหนูไม่รู้เลยว่าใครพาขึ้นจากเรือตอนไหนใครถอดไวเลสให้จำไม่ได้ ภาพมัน เลย ตัด นะ ไปหมด มันร้องอยู่ตรงนั้นอ่ะไปหมดเลย แล้วก็ไปนั่งอยู่ริมท่าน้ำตรงนั้นอ่ะอีกสักพักเลยอ่ะที่แบบร้องโชกออกแล้วหายใจคิดว่าถ้าตอนเนี้ยมีหนังหรือซีรีส์ติดต่อมาอีกยังรับอยู่ไหม รับค่ะยังรับอยู่ หนักๆก็ได้ หนักก็ได้ ไม่กลัว แต่เวลาจะได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะเพราะเดี๋ยวไปอยู่ไทยช่วงหนึ่งจะไปอยู่ไทย ก็ฝากไว้ด้วย เหนื่อยมาก Nine Year of You นะครับ ครั ต บ อนนี้ ผม ออนแอร์เมื่อไหร่ น่าจะช่วงมิถุนาป่ะ ใกล้ๆประมาณ ใกล้ๆกลางปี กลางๆปี ช่วงกลางปี ฝากด้วย ค่ะ Nine Year กลาง of ปี You นะครับ ครับผม จบเรื่องพาสนักแสดงไป อืม ทีนี้เป็นพาร์ทที่พี่อยากรู้ส่วน ยุค ตัว ทองยุค มาก ท ที่ อ สุ ง ดเพราะ ยุ ว่า คทองก็เลย เพราะว่าเชอคือ BNK กลุ่มแรกของไทย รุ่นแรก รุ่นแร รุ่นแร ก ก เป็นคนที่ทำให้ไทยได้รู้จักกับสิ่งนี้อะ มัน ถูกต้องป่ะ มันเรียกว่า ก่อนหน้านี้ ตัว เราไม่เคยรู้จัก ได้ไหมอย่างเงี้ย เราเรียกว่าไอดอลกรุ๊ปค่ะ Idol Group ใช่ อืม ไอดอลกรุ๊ปในเมืองไทยไม่เคยมี ไม่เคยมี มันจะมีแบบกลุ่มวงเล็กๆ เขาไป cover หรืออะไร เออ แต่ว่า ฝั่ง นี่ J-pop โอ้โหภาพวันเหล่านั้น อันนี้ตอนที่เจอซิงเกิลสุดท้ายเมื่อ 2 ปีที่แล้วใช่ไหมนะ ใช่ประมาณ 2 ปีที่แล้ว เชออยู่กับ BNK มาทั้งหมดกี่ปี ถ้าในฐานะเมมเบอร์แบบแอคทีฟเป็นเมมเบอร์ในวงอ่ะก็คือประมาณ 6 ปี 10 เดือนอ่ะ ก็ 6 นาน ปี อยู่ 10 เดือน นะ 6 ปี 10 เดือนถือว่า แต่ถ้า เกือบ อยู่ 7 ในต่อมาอีกเนี่ย ก็คือประมาณ 8 ปี 9 ปีแล้วค่ะ ก็เกือบ10อะ ก็เกือบ10 10 เกือบ10 ปีกับ BNK 6 ปี 10 เดือนกับการเป็น BNK ในฐานะเมมเบอร์อะ ค่ะ และกัปตัน มันให้อะไรกับเราบ้าง ต้องบอกว่าให้ทุกอย่างที่เป็นตัวเชิญในวันนี้เลยแหละ อืม รวมถึงนอกจากชีวิตก่อนหน้านั้นที่เรามีประสบการณ์ของเรามา แต่ว่าการที่อยู่ในวงการการทำนู่นทำนี่แล้วก็อะไรที่คนธรรมดาไม่มีโอกาสได้ทำอะได้ทำเยอะมาก ไม่ว่าจะไปขึ้นคอนกับพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยหนูเป็นคนที่ไปคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย วันหนึ่งได้ไปยืนอยู่ข้างเขาหนูคือแบบ มันคือภาพความฝัน ไม่ฝันไม่เคยคิด ขึ้นคอนเสิร์ตพี่เบิร์ด อ่ะ ในฐา ไป นะ BNK มีโอกาสได้ไปอเมริกาในฐานะแบบไปค่ายของนาซาอย่างเงี้ยเป็นแบรนด์ แล้วเราก็ชอบฟิสิกส์ ใช่ อะไร ชอบ ช วิ อ ท บ ยา อะไร ศา อย่าง สต นี้อยู่ ร์ แล้ แฮป ว ปี้ที่สุดไม่คิดมาก่อนไม่คิดมาฝันว่าการที่เราเข้ามาเราจะได้มีโอกาสเจอเมนตัวเอง แล้วตอนนี้มีคอนแทคคนด้วย เมนตัวเองคือใคร เขาไปกินข้าวได้ เมนตัวเองคือที่ญี่ปุ่นถูกไหมเขาคือ ใน18คือหนูอะคือเป็นคนที่แบบดูมาตลอดแล้วไม่เคยคิดชีวิตนี้จะได้เข้าใกล้สิ่งนี้คิดว่ามีที่ไทยถึงมีขึ้นมาแค่เป็นส่วนหนึ่งที่นี่ก็สบายใจแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเรามีโอกาสได้ไปทำงานที่นู่น ครับ เขาไม่เคยเปิดโอกาสให้วง sister group เขาเพราะเราเป็นต่างชาติเนอะ เขาเรียกว่า เขาจะมี sister sister group group sister group ใช่คือ sister group ในญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะมีการ ranking กันเอง ครับ เขาเรียกว่า general election ในนั้น ซึ่งเขามีมาแบบ 9 ปีแล้วหนูดูมาตั้งแต่แบบปีที่ 5 6 อะไรอย่างเงี้ยปีที่ 10 เป็น World s e m b a s s World General Election ก็คือ Sister รวมหมด Group ลงได้ หนูแบบ แล้วได้ไปเจอ แล้วได้ไปเจอ
เจอทั้งคนที่ตัวเองชอบคนที่ตัวเองเห็นในหน้าจอมาตลอดหลายๆคนอะไรเงี้ยได้เจอเยอะมากรวมถึงได้ทำงาน หลังจากนั้นก็พอเราอยู่ใน BNK เป็นที่รู้จักไปติดอันดับที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยก็เขาก็รู้จัก เท่าไหร่ เรา ของโลก หนูอยู่ที่ 39 ค่ะแต่ตอนนั้นเพิ่งเดบิวต์มาประมาณปีกว่ากับ2 ปีแล้วก็เลยเป็นที่รู้จักกับเมนจำชื่อเราได้ยามาโตะซายากะซังเราจำชื่อเราได้ เรารู้จักเรามีเพื่อนในอันเดอร์ มันฟินเนอะเวลาแบบ ฟินมาก เจอไอดอล แล้วล่าสุด ที่ชอบ ก็คือได้คอนแทคกับเขาบอกว่าไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่นัดกินข้าวได้นะหนูแบบ โอ้โหฟิน ฟินสุด อ่ะพูดถึง ค่ะ สิ่งที่ได้มาแล้ว อืม อยากรู้ในสิ่งที่เสียไปบ้าง ในการที่ต้องเป็น BNK48 ๆก็เวลาค่ะเวลาเลยเวลาเป็นหลักเลยแล้วก็หลายๆอย่างคือพลังงาน energy ทุกอย่างเพราะตอนนั้นมันเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเป็น BNK แล้วมีถ่ายภาพยนตร์ปีแรกที่เจอโอ้ตายตาย 7 เลย วันเลยว่าตอนนั้นอะ ตอนนั้น 7 วัน วันหนึ่งอะทำมากสุดตอนนั้นได้กี่อย่าง 7 อย่างมั้งเรียนคลาสเช้า เรียนเช้า ทำกันบ้านบางทีทำกันบ้านทำกันบ้านก่อนเข้าเรียนคลาสเช้า เรียนแลบวิ่งไปอีเวนต์กลับไปซ้อมเต้นกลับมาเตรียมงานงานหนังสือหรืออะไรสักอย่างสรุปสักอย่างแล้วก็ทำ acting แล้วก็ดูแลตัวเองก่อนนอน แล้วก็นอน ตื่น ซึ่ง มา ประณ วนลูปเดิม วนลูปเดิมประมาณเนี้ย เพียง มันจะมีเรื่องเรียนมีเรื่องการแสดงมีเรื่องไปซ้อมเต้นซ้อมร้องแล้วบางทีไม่ได้ซ้อมด้วยเพราะว่าเอาสมองไปเลยไปขึ้นงานเลยก็มีดูวิดีโออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน เขาบอกว่าเชอมีช่วงหนึ่งที่เสียความทรงจำไปใน คือ ขนาดหนึ่งเลยเหรอ อันเนี้ยก็เพิ่งมาเรียนรู้ว่าการที่เราจะมี long memory มันคือเหมือนต้องนอน 7 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่เชอนอนน้อยมากช่วงนั้นนอน 2-3 ชั่วโมงแล้วนอนบนรถแล้วงีบเอาอะ โอ้โห เป็นหลัก เป็นงีบเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมง 15 นาที ประมาณนั้นนอนบนรถน็อกบนรถอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลางคืนนอนได้แม็กซิมัมประมาณ 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี้ย6 ชั่วโมงคือแบบโอเคคือหนูจำไม่ได้เลยว่าช่วงนั้นเรียนอะไรบ้างในปี 3 ปี 4ในมหาลัยอะเรียนอะไรบ้างทำอะไรบ้างคือจำได้คร่าว แต่เราตื่นมาอ่านตอนเช้าตลอดนะ ๆอ่านแล้วทิ้ง อ๋อ แล้วไปใช้ ใช้แล้ว ทิ้งเลย ใช้สอบแล้วก็ทิ้งเลย ใช่แล้วเธอทิ้งจำไม่ได้เลยว่าเรียนอะไรไปบ้างเนี่ยตอนเนี้ย โหแล้วดูวิชาที่เขาเรียนดิ แค่กลับมาถ่ายรายการเวลาแบบพวกรายการวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย เราจะแบบเฮ้ยกลับมาสู่รากเหง้าตัวเองหน่อย อ๋อ ๆ หมายถึ อะ ง ไร ว่าเวลา เงี้ อย อกรายการ เอ ไม่ อ ใช่ เราจะเข้าใจเราจะแบบอ๋อคุณคำพวกนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยใช้แค่นั้นแหละ ทีนี้แต่ถ้าสมมติว่าเรายังพอแบบ มีรูปแบบเป็นเหมือนโฟโตกราฟิกเมมโมรีอะสมมติว่าเปิดรูปดูแล้วยังแบบ อย่าย้ำ สามารถ เรื่องนี้ ย้อนกลับไปดูได้ไหมว่าช่วงนี้ ตอนนี้เรา มันยัง เราทำอะไร จำ อยู่ ได้เราจะแบบเราเคยเจอใครเรียนอะไรกับใคร Remind ได้ รีมายได้ แต่ ฮาร์ดไดรฟ์ที่เก็บตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงมหาลัยปี 1 ปี 2 และประมาณปี 3 ปี 4 ปี 3 หายไปทั้งไดรฟ์เลย หายไปได้ คือเราเก็บ แล้วตอนนั้น เป็ ยังไม่ อะ มีพวกคราว ฮาร์ดดิสก์ก็คือหายไปเลยโดยที่ หายไปเลย เราย้ายบ้านหรืออะไร ใช่ประมาณนั้นย้ายห้องเราต่อจากหอที่มหาลัยเมืองตอนนั้นน่ะแล้วมันก็ไปไหนไม่รู้หาไม่เจออีกเลย ถ้ามันจำได้ยังโอเคไง แต่ว่าเราจำมันไม่ได้ด้วย การที่ ใช่ เราจะรีคอร์ถึงมันได้แค่รูปในฮาร์ดดิสก์นั้นเท่านั้นน่ะ เพราะความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยมันหายากนะมันไม่สามารถดึงมันกลับมาได้ แล้วเรา อีก ทำอะไรเยอะแล้วช่วง 2 ปีที่เป็น BNK ปีแรกๆโอ้โหทำอะไรเยอะมาก เยอะแบบเยอะอะเรารูปหายไปหมดเลย พูดถึงสิ่งที่คนที่เขาอยากรู้กันคือ BNK เนี่ยกดเยอะมาก เพราะว่า BNK นี่ถือว่าได้ว่าเป็นองค์กรที่ ใหม่ กดเคร่งมากที่สุดและใหม่มากในตอนนั้น ตอนนั้น อย่างกดมันแรงมากเอาไล่มาก่อนว่ากด ไม่เรียกไปกดมันเป็นข้อตกลงพอได้ไหมไม่ถึงขั้นกด อยู่ในสัญญา สัญญา อยู่ในสัญญาอยู่ในสัญญา อะไรบ้างซีเรียส ถ้าซีเรียสก็เรื่องภาพลักษณ์ ไม่ห้ามมีแฟนถูกไหม ไม่มีข้อตกลงนั้น ไม่ เฮ้ มี ย เหรอ เขาแสดงว่ามีแฟนได้เหรอ แค่ระมัดระวังการอยู่กับเพศตรงข้าม เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันกว้างไปเป็นปลายเปิดอ่ะ เรื่องใหม่ไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่า เรื่องใหม่ ถ้าเกิดมีดราม่าเกิดขึ้นมีความไม่พอใจจากแฟนคลับเกิดขึ้น มันจะส่งผลต่อความนิยมของคุณในวงนะ ความที่ผู้ใหญ่จะต้องแอคชั่นอะไรบางอย่างเป็นการนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันคือการว่าถ้าเกิดมีดราม่ามีความ ระวังกับ การ ทำ การอยู่ เพศตรงข้ามว้าวอันนี้ข้อหนึ่ง มันมีเยอะมากพี่ในสัญญามันเยอะแต่ว่ามีห้ามเปิดเผยความลับด้วย แต่ว่าอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบพอจะพูดได้เป็นความสงสัย เอาที่พูดได้ลึกที่สุดอะเธอ เที่ยวได้ไหมเที่ยวกลางคืน ภาพลักษณ์อยู่ในความภาพลักษณ์ที่ดูดีเป็นตัวอย่างให้แก่เยาวชน นี่ คุณไม่ติดคือมันเป็นชีวิตเข้าใจแต่อย่ามีภาพ อย่าเป็นที่คอรหา อย่าทำให้เกิดดราม่า ถ้าผมฟัง3 ข้อนี้นะ กูนอนอยู่บ้าน
ก็คือมันก็ต้องถ้าเกิดมันมีดราม่ามีอะไรเกิดขึ้นพวกเนี้ยเขาก็ต้องมีคอนซีเควนต์ว่าคุณต้องควรเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะตอนนั้นเบียนเคมันใหม่ความที่เราต้องการให้คนเป็นที่ยอมรับของผู้คนผู้ใหญ่ก็ยอมรับได้เด็กก็มองเป็นตัวอย่างซึ่งมันก็เลยการที่ต้องเป็นเด็กดีในความเป็นแบบใน definition ของ มีจริยธรรม หน่อยซึ่งทำได้ก็จะดีมาก นี่แปลว่าห้ามแต่งตัวโป๊ก็อยู่ในภาพลักษณ์ ถูกต้อง ก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กว่าอย่า ใช่ตอนแรกๆเลยคือแบบโหเสื้อสายเดี่ยวไม่ได้ ทุกอย่างต้องแบบมิดชิดหมดเลย ในไปใช้ชีวิตประจำวันเสื้อสายเดี่ยวก็ไม่ได้ด้วย ก็ลงรูปไม่ได้อะไรเงี้ย คอเต่าอะคนเนี่ย นั่นสมัยนั้นนะแต่สมัยเราก็มันเปลี่ยนมาก็คือเปลี่ยนมาเยอะแล้วหนูก็ฟีลี่คือมันแฟชั่นวัยรุ่นน้องแต่ละคน ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับค่อยๆคุยกับผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ เป็นเหมือนภาพลักษณ์ที่ดี ใช่ เพราะฉะนั้นอะไรที่สุ่มเสี่ยงที่จะไม่ดีอ่ะคุณทำได้แต่คุณรับผิดชอบ ในสิ่งที่คุณจะทำนะ มีกฎบทลงโทษหนักที่สุดคืออะไรไหม ก็ออกจากวงค่ะ ก็แค่นั้นเลย แต่มันก็มีขั้นตอนมันมีสเต็ปของมันก่อนจะไปถึงเบอร์นั้นอ่ะมี มัน ทั้ ก็ ง ต้อง แบบ มีการสืบสวนสอบสวน เตือนกันก่อนคุยก่อนเกิดอะไร มีเตือน ขึ้ ก่ น อนใช่ป่ะมีเตือนก่อน มีคุยก่อนอย่างแรกคือคุยก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นดราม่านี่อะไรจริงไม่จริงมากน้อยแค่ไหน มันก็พิจารณาแล้วเรามีหลักฐานที่จะคุยกับเขามากน้อยแค่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะเลย เยอะมาก มันอาจคุยก่อน แล้วก็ปรับความเข้าใจก่อนถ้าถึงจุดหนึ่งต้องมีแอคชั่นออกไปเพื่อ ไปขอโทษไหม ขอโทษไหมลงโทษในการแบบงดเล่นโซเชียลมีเดียงดออกงานอะไรเงี้ยมีเพราะว่าง ดงานปรับตำแหน่งหรือ อะ อะไร ไร อ ก็ ย่าง แล้ว เงี้ย แต่ ลดขั้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็แล้วแต่คนที่ว่าใครจะกลับมายังอยากจะอยู่กับเส้นทางนี้ไหมหรือว่าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเส้นทางของแต่ละคนไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีคนอื่นๆที่เขารักษากฎไง ไอ้อย่างรู้นี้เวลาโดนคนแอบถ่ายรูปอย่างเงี้ย ค่ะ ถือว่าผิดกฎไหม ไม่ได้มีห้ามถ่ายรูปคู่อย่างเดียว เพราะว่ามันมี benefit มันมีมูลค่าที่เขาที่ลูกค้าที่แฟนคลับจะเข้ามาถ่ายรูปคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบไม่ได้ให้ง่ายขนาดนั้น ทุกเนี้ย ทุกวันนี้หมดแล้วหนูไม่มีอะไรแล้ว ก็ได้ถ่ายรูปคู่ได้ ระดับหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่ตัวหนูก็รู้สึกว่าappreciate กับสิ่งที่แฟนคลับเคยให้มา เคยซื้อมา เค ก่อย น ซื้อมาก่อนระดับห ถ้า นี้ ไป ก็ถ้าเกิดไม่ได้รู้จั ถ่าก ยง่ายๆตอนนี้มันเสีย ก็นิด benefit นึง ย้อนกลับไปตอนที่เป็นเมมเบอร์หน่อยเพราะต้องเป็นอีกควบอีกตำแหน่งหนึ่งคือกัปตันวงคือจะถามก่อนว่าตอนนั้นใครเป็นคนเลือก เท่าที่จำได้นะมันหายไปเยอะมากแล้วแต่เท่าที่จำได้คือมีการคุยกับผู้ใหญ่เรียกไปคุยสัมภาษณ์แบบเนี่ยผู้ใหญ่นั่งแบบสี่คนจำได้ว่ามีโหวตแบบบลายโหวตอะแบบเขียนแค่ชื่อว่าเอาใครแล้วก็ใส่กล่องแล้วไปนับคะแนน สุดท้ายก็ออกมาก็เป็นเรา สุดท้ายออกมาวันที่เดบิวต์2 มิถุนามีชื่อเราเป็นกับแคปวง อะไรคือหน้าที่ของกัปตัน พาสวัสดีอย่างแรกเลย ทุกคน เช่น พร้อ อ่ะ มพวกเรา BNK48 ค่ะ ไอ้เจ้าอย่างนี้ ใช่ ต้องพร้อมกันด้วยใช่ เป็น ไหม เฮดคนน แปลว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นชื่อเป็นเชิญพูดขึ้นมาส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มีเหล็กอะไรที่หน้าที่หลักๆที่ ก็ช่วยประสานงานกับผู้ใหญ่ว่าแบบน้องมาแล้วนะ เพื่อนมาเถอะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวแทนหัวหน้าห้องแหละมันคือหัวหน้าห้อง แต่จริงๆมันเหมือนแบบการที่เป็นแบบกัปตันหรือเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่เหมือนจะดีแต่มันก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวอย่างของคนในวงอีกทีหนึ่งด้วยปะหมายถึงว่าเราผิดกฎอะเราแรงกว่าคนอื่นนะใช่มันแล้วแต่คนนะแต่อันนี้เชอเป็นคนที่ยึดมันเองเชอยึดมันเองว่าแบบเราก็จะคุมคนได้เราต้องทำให้ได้ก่อนอะด้วยความที่เขามีความเป็น perfectionist ใช่ เป็นคนจริงจังกับการทำงานมากด้วยอันนี้คือกัปตันแต่ว่ามันมีขั้นกว่าในฐานะเมมเบอร์ไอ้จุดสูงสุดของมันคืออะไร การถูกเลือกโดยแฟนคลับแฟนคลับจะเลือกเขาเรียกว่าเซมบัตสึค่ะผู้ที่ถูกเลือกแปลตรงตัวภาษาญี่ปุ่นคือคนที่ถูกเลือกคนที่ ถูก มันดูอนิเมะอยู่เลย ใช่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะเบียวเลยเจ้าคือคนที่ถูกเลือกเจ้าคือเซมปัสแอคเลยอ่ะเซมบัตสึนั่นแหละยังไงก็มันมีวิธีเลือกหลายแบบค่ะก็คือไม่ว่าจะเลือกจากผู้ใหญ่เวลาออกเพลงแต่ละครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับการร้องการเต้นคะแนนสอบใดๆเนี่ยมันก็จะเลือกจากฝั่งผู้บริหารของผู้ใหญ่ ด้วยส่วนหนึ่งแบบหนึ่งรูปแบบที่2ดวงเรามีกิจกรรมที่เป่ายิงฉุบเฮ้ยใช่ทั้งวงเอามาเป่ายิงฉุบแล้วเลือกว่าใครเป็น16อันดับที่เป่ายิงฉุบเก่งที่สุดแล้วก็ติดไปเลยเฮ้ยมีโอกาสอันเนี้ยมาชุดเก่งเหรอขอลองเป้าเดียวเลยนะเดี๋ยวมึงดูเชิญนะกูว่าเชิญเก่งสุดไม่ใครชนะไปวัดเราก่อนเท่าเดียวใครจะเป็นเซมบัตสึ
ไม่ร้องก็นายอ่ะ ชอบ เสร็จปั๊บสึก เป้าเดียว เป่าเดียวเลยถ้าเก่งจริงแล้วเป่าเดียวเป่า เป่า ยิง ยิงจุบยิงจุบ ยังใดไม่ใช่ ลองลองกัน ดูนะ ไม่แน่นะ ตำแหน่งจะเปลี่ยนนะเซ็นบัสซึ เป่ายิงจุบจุบ ได้ยังไม่ใช่เซนบัสสึ ตำแหน่งไม่เปลี่ยนไอ้บ้าเลย มันเป็นรูปแบบหนึ่งที่มันเป็นแบบกิจกรรมเป็นดวงแบบที่สั่งลูกค้าเลือกลูกค้าเลือกลูกค้าจะเลือกใครแบบเข้าอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลูกค้าไปถึงลูกค้าที่เป็นแบรนด์ด้วยนะบางครั้งแล้วก็จะมีให้แฟนคลับเลือกคะแนนโหวตเลย เดี๋ยวนะทำไมมันถึงมีเยอะขนาดนี้แปลว่าปีนึ คื ง อ มันมีเยอะ ปีหนึ่งมีประมาณ3ซิงเกิลค่ะที่ออกเพลงแล้วการเลือกคนเนี่ยมันเหมือนบอกแล้วเป็นสนามการแข่งขันการที่คุณจะได้พื้นที่ในแต่ละครั้งอ่ะ เป็นเซนเตอร์ใช่ป่ะเขาเรียกว่าเป็นเซนเตอร์ เป็นคนที่เหมาะกับเพลงนี้ เธอได้เป็นเซมบัสสึอันดับหนึ่งเนี่ย ครั้งเดียว ครั้งเดียวฮะ ต่อจาก General Election ครั้งเดียวค่ะ โอ้โหความรู้สึกตอนนั้นนะไอ้จุดสูงสุดตอนนั้นอะ แต่มันเป็นครั้งแรกของ BNK ไงแล้วเราเคยถูกเลือกจากแบรนด์ต่างๆที่ในการที่จะแบบไปอยู่ข้างหน้าไปเป็นเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย เคยถูกเลือกนะเคยถูกเลือกนะ ซึ่งทุกคนก็บอกว่ามันมาจากความที่เชิญแม้ความนิยมใดๆอ่ะแล้วมันจะพิสูจน์ยังไงเพราะคนอื่นคะแนนสอบร้องสอบเต้นเชิญไม่ได้เชิญแค่อยู่ในเกณฑ์กลางๆแค่ไปรอดเอาให้วงไม่พังเนี่ยดีแล้วแต่ว่าพัฒนามันมีพัฒนาการมันดีขึ้นมากๆแต่ว่าอันนี้ก็อันนึงที่แบบแล้วทำไมฉันถึงถูกเลือกจากลูกค้าจากการทำงานอะไรๆ มันมีคำคอรหาอยู่เหรอ มันก็มีความที่เราอยากพิสูจน์ว่าเรามีแฟนคลับเรามีคนที่เลือกเราจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือความรู้สึกตอนนั้น ก็เลยตั้งใจว่ามีโอกาสขอทำให้ดีที่สุดเป็น perfectionist ด้วยก็เลือกลงไปว่าถ้าทำได้ขอเป็นที่หนึ่ง วิธีการเลือกของเขาคือยังไงครับ เราจะได้มากับซิงเกิลค่ะเป็นบัตรแถมมาที่เอาไปโหวต รวมมูลค่าเป็นล้านใช่ไหม โอ้หลาย10 ล้าน หลายสิบล้าน ล้านเลยเหรอ เลยจำได้ว่าเป็น10 ล้าน โอ้โห คือแบบหนักมากหรือเปล่า เราได้แบ่งมาบ้างไหม ไม่ตรงนู้นไม่ได้เป็นโอกาสได้เป็นโอกาสในการทำงานต่างสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยคือเหมือนค่าซื้อโอกาสแหละค่าซื้อโอกาสให้เมนของ อันนั้นได้ แล้วก็กลับมาไทยแล้วมันใกล้ๆกันประมาณแบบไม่ถึงปีเหมือนอาจจะปีนิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีโหวตอีก 39แล้วก็ได้อันดับหนึ่ง ใช่ก็ค่อนข้าง appreciate กับสิ่งที่แฟนคลับทำให้มาก มันจะมีคำหนึ่งที่วันนั้นที่เราได้เซมบัสสึอันดับหนึ่ง ๆค่ะ เราหันกลับมาพูดกับเพื่อนตอนที่ได้รางวัลแล้วอะว่าถ้าเราได้ที่หนึ่งจะมีใครยินดีกับเราไหมไอความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยมันรู้สึกอะไรอยู่ถึงหันกลับไปบอก ตอนนั้นมันกดดันมากแล้วเรารู้สึกว่ามันแข่งขันกันจนแบบ เราไม่รู้ว่าเรายังจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมอ่ะมันจะแบบเรารู้ว่าเราก็อยากได้สิ่งนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่รู้ว่ามันจะต้องเกิดความรู้สึกแน่ๆซึ่งถ้าลงเวทีไปอ่ะทุกคนจะเข้าไปสู่มุมของตัวเองแหละทุกคนแบบโฟกัสเรื่องของตัวเองแหละตัวเชอร์ณโมเมนต์นั้นคือมันคือโมเมนต์ฉันอ่ะ โมเมนต์ของเรารู้สึกว่าเราอยากพูดสิ่งนี้ เราอยากถามว่าตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้ามันไม่มีใครวิ่งมาหรืออะไรคือออกแล้วนะออกแล้ว บอกได้ คือจบแล้วกูออกแล้วกูจบเลยพอเลยสิ่งนี้คือฉันได้แล้วโอเคเดี๋ยวฉันไปอยู่เบื้องหลังก็ได้ฉันไปทำอย่างอื่นก็ได้ ฉันพอแล้วฉันสบายใจแล้วฉันไม่อยากเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้ว่ามันจะเกิดนะเพราะมันเป็นสิ่งเนี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นอะไรที่หนักเราก็รู้สึกว่ายังไงก็หนักทุกครั้งที่เกิด GE หนักสำหรับคนที่ลง GE เสมอ มัน เพราะการได้มัน คือาร มันมี แข่งขั ผลมาก มันคือแข่ ใน ง การกันนะ เพราะมูลค่ามันสูงมากมึง ใช่ มูลค่า โอกาส มันสูง ที่มันจะได้มันสูงมากอะไรอย่าง มัน เงี้ย โหดมากเลยเนาะ เพราะว่าตอนนั้นถ้าเกิดมันแบบมันมีจุดที่แบบไม่ไหวแล้วคือเชอออกเลยเชอแบบพร้อมตัด คิดไว้อยู่แล้ว คิดไว้อยู่แล้วว่าแบบถ้าไม่แล้วถ้าแบบไม่มีคนไม่เกิดโมเมนต์วันนั้นอ่ะคือเชอแบบไปแล้วอ่ะแบบพอเชอไปอยู่เบื้องหลังเชอพร้อมสนับสนุนสิ่งนี้ต่อนะพร้อมสนับสนุนเพื่อนด้วยนะแต่เชอไปอยู่เบื้องหลังแล้ว ก็ต้องขอบคุณเพื่อนวันนั้นนะที่เดินเรามาก่อน ใช่ ไม่งั้นก็ไม่มีเชอปางทุกวันนี้แล้วนะก็ไปแล้วนะ ไม่ก็ไปเหมือนกัน จริงไหมดราม่าในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เราเป็นแพนิคเลยในโซเชียล ไม่รู้เหมือนกันว่าจากครั้งนี้เราสะสมไปเรื่อยๆหรือเปล่าแต่เชอไม่ได้เข้าไปอ่านเยอะช่วงนั้นคือมันไม่มีเวลาจริงๆมันไม่มีเวลาจะรับฟีดแบ็กอะไรจากโซเชียลเยอะด้วยแต่ว่ามันรู้อยู่เรื่อยๆว่าอ๋อมันมีเนกาทีฟนะแล้วมันมาแคร็กระเบิดเยอะๆจริงๆอ่ะก็ตอนที่ช่วงโควิดแล้วเหมือนร่างกายมันแบบเอาคืนอ่ะ ครับ อาจจะเป็นจเพศด้วยก็ได้ไม่รู้แต่หนักที่สุด ถึงขั้นไหนหนักที่ ถึง สุด ขั้นที่แบบไม่เอาแล้วชีวิตเนี้ยแบบไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรมึง
เนี่ยเขาบอกว่ากลัวขนาดที่คนในกองหยิบมือถือขึ้นมาเนี่ย คิดว่า ใช่ พูดถึงตัวเอง ใช่จะดาวน์แพนิคเลยแบบเขาพูดถึงเราบอกว่าเขาจะไปพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าแบบไม่ มันแพนิคแบบสมองมันคิดรันไปเลยใช่ไหม คือมันควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้แล้วเนกาทีฟมากรู้ว่าไม่ปกติเลยอะมันค่อยๆดิ่งลงมาเรื่อยๆอะแล้วมันพอเริ่มมีเวลากับตัวเองมันก็กลับมาคิดในหัว แล้วมันหยุดคิดไม่ได้มันก็เนกาทีฟมันก็ทำทบลงไป แล้วกลับมายังไง ปรึกษาจิตแพทย์ค่ะคือขอเบรกช่วงนั้นมีช่วงที่ตัดสินใจว่าต้องเบรกคือเบรกโซเชียลเบรกไม่ตอบไลน์ไม่ตอบงานไม่อะไรเลยวี ให้ ค คน ห อื่ นึ่ น ง จัดการ ใช่วีคหนึ่งว่าแบบขอทุกคนค่ะหนูไม่ปกติแล้วหนูอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติ จริงๆขอปรึกษาจิตแพทย์ทุกอาทิตย์ละครั้งประมาณ3 เดือน ในวันที่เราไม่ไหวเองแต่เรายังต้องขึ้นเวทีเพื่อที่จะไปให้กำลังใจผู้คนที่เราไม่มีกำลังใจด้วยซ้ำอ่ะมันยากมากผ่านช่วงนั้นมาด้วยมันก็มาด้วยอีกอันคือรู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยพูดไปเราไม่อยากผิดคำพูดกับคน ครับ เหมื สั อ ญ น ญา เราแบบเคยให้กำลังใจคนไว้กับโมเมนต์แบบเนี้ยเราก็เลยแบบอย่าเพิ่งให้มันผ่านไปก่อนมองเดี๋ยวมันจะผ่านไปใช่ไหมเดี๋ยวมันจะผ่านไปก็ท่องอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวมันจะผ่านไปเวลาเกิดเรื่องอะไรก็ใช้เวลากับมันจมก็จมแต่แบบเดี๋ยวมันจะผ่านไปอย่าไม่เกิดโมเมนต์ที่ไปจริงๆเลย พยายามเดินหน้าต่อ พยายามเดินหน้าต่อ ไม่คิดถึงมัน หาวิธีต่ออะไรเงี้ยทะเลาะกันที่บ้านด้วยเหมือนกันพ่อบอกถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยออกเลยไหมอย่าทำแล้วดีกว่าแต่เรารู้สึกว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาของเรารู้สึกว่าเราต้องรับมือกับสิ่งนี้ให้ได้สิอะไรเงี้ยหาวิธีจัดการถามว่าตอนเนี้ยมันดีขึ้นมากแล้วแต่ก็ถามว่าถ้ามันกลับไปเราจะเซนส์มันได้มันยังเกิดเวลาที่เราเหนื่อยมากๆเอสซอนมากๆยังมีโอกาสที่เนกาทีฟกับตัวเองสูง มันยังกลับมาได้อีก ใช่แต่ว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ถึงขั้นกินยาค่ะ 6 ปี 10 เดือน ได้เรียนรู้ได้เติบโตมาเรื่อย ใช่ใช่ ๆ แต่ก็ยังไม่พอสำหรับเชอปาง ใน BNK48 ยังไม่พออพี่อยากรู้ว่าในฐานะตอนนี้ที่เราก้าวข้ามจากเมมเบอร์มาเป็นเมเนเจอร์ของ BNK แล้วเนี่ย General Manager General Manager เราได้ถูกทาบทามไว้ก่อนไหมหรือว่าพอจบแล้วเราค่อยมาคุยกันอีกทีว่าเชิญมาเป็นไหม จริงๆต้องบอกว่าเคยถูกท้าบทามในฐานะตอนที่เป็นเมมเบอร์ด้วยซ้ำค่ะ ตอนก่อนจะจบปะ ก่อนจะจบตอนแรกจะขึ้นตั้งแต่3 ปีแรกๆ4 ปีแรกๆที่เข้า BNK เราเป็นผู้จัด ผู้จัดการแต่ว่าสุดท้ายคือไม่ไหว ยังรู้สึกว่าเรายังไม่มาชัวร์พอแล้วมันต้องอยู่กับเจนเดียวกันเองอะยังไม่ไหวกับตัวเชอก็รู้สึกว่ายังมีความเป็นเชอที่จะไปให้สุดกว่านั้นอะในฐานะเมมเบอร์เราไม่อยากจะมีพ่วงกันเป็นเมเนเจอร์เข้ามาด้วยแต่พอถึงจุดที่เมมเบอร์ส่วนใหญ่รุ่นเดียวกันเขาเริ่มไปแล้วเส้นทางตัวเองของแต่ละคนที่เหลือเป็นรุ่นน้องแล้วเชื่อในฐานะกัปตันตอนนั้นก็เทรนนิ่งเจน 3 ช่วงโควิดพอดีเจน 3 เจน 4 เจน 5เป็นรุ่นที่เชอเข้าไปดูแลในการเทรนนิ่งน้องแล้วสุดท้ายจุดหนึ่งก็เทิร์นมาเป็นเมเนเจอร์ใช่พอมันเหมือนกับเป็นคนที่อีกนิดนึงว่ะอยากรู้ว่าแบบมันยังไงวะเป็นคนพุชตัวเองประมาณหนึ่งปะระดับหนึ่งแล้วก็เป็นคนแบบกูว่ากูทำได้ทำได้มันประสบการณ์มันได้ลองดูดิลองดูหน่อยกับเชิญไปได้จากญี่ปุ่นมาด้วยเขาไปเรียนรู้มาจากญี่ปุ่นด้วยไปเห็นเขาว่าเขามีการระบบดูแลกันเองในเมมเบอร์เยอะกว่าที่เราคิดไปถามว่าเขาทำยังไงแล้วก็มาปรับใช้กับประเทศเราใช่ก็คือเหมือนจริงๆเมมเบอร์คือพนักงานคนหนึ่งของบริษัทของสโมสรนี้ของสถาบันนี้เพราะว่า BNK เป็นไอดอลกรุ๊ปก็จริงแต่ว่าความเป็นมันจริงๆก็คือเหมือนสโมสรฟุตบอลคือตอนนี้สบายน้องรับงานไปแบบภูมิใจเป็นมัมมี่ที่ภูมิใจในตัวเด็กๆเลยตอนนี้ใช่ไหมใช่เพราะน้องทำงานได้ด้วยตัวเองกันจริงๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วเชื่อวางงานให้เขาแบบวางงานจริงๆไปเยอะมากๆเลยวางรากฐานให้น้องได้ทำงานแล้วพอเราเห็นผลงานเรามันก็ใช่ภูมิใจเนาะแล้วคุณภาพของน้องก็คือดีขึ้นแบบสุดๆเลยอะไรเงี้ยผู้จัดการเนี่ยดุป่ะตอนทำงานคือเชอไม่รู้ตัวว่าเชอเป็นคนดุแต่เธอเป็นคนจริงจังนี่เท้าเอลวีนเห็นไหมนี่เป็นคนดุบ้าจริงแล้วเป็นคนหน้านิ่งแล้วดุคือจริงๆคือหน้านิ่งแล้วก็เริ่มไม่พอใจคือระบบหลังบ้านตรงนี้ก็คือมันคือเขาควรจะแบบรันไปเรื่อยๆไม่ควรจะเลือกที่แบบต่อแถวมาแล้วมันนั่งเลือกรอน้องคนที่ต้องการเท่านั้นอะไรเงี้ยมันเป็นระบบที่ว่ามารับของจากเมมเบอร์แต่เมมเบอร์คนไหนไม่ได้กำหนดได้แต่ทีนี้เชอเป็นคนที่สามารถเอาน้องเก็บได้เลยแบบไม่ให้ทำแล้วค่ะเก็บกลับเข้าข้างหลังแล้วน้องกลัวปะน้องไม่กลัวคนที่กลัวคนที่กลัวแฟนคลับแต่ทีนี้เราเป็นเมมเบอร์มาก่อนพอเรามายืนตรงนี้คนมันไม่ได้พุ่งเข้าหาเราหรอ
ก็พุ่งอยู่ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในโหมดที่จะให้ ความเฟรนลี่นะตอนนั้นเจอก็บอกตามตรงว่าอยู่ในพาร์ทการทำงานแล้ว สมมติว่าตอนนั้นในพาร์ทที่เราเป็นเมเนเจอร์ แล้วมีแฟนคลับมา แฟ แบ น บ คลับเข้ามา พี่เชอ เข้ามานั้น แค่นี้เลย อย่าง หนูไม่ค่อย นี้เลย พูด Talk to the hand ใช่เขาดูแล เฮ้ย ดูดนะ อันนี้ถือว่า อย่าดุ อันนี้ดุอันนี้ดุ เอาจริงๆก็คือแบบพออันเนี้ยออกไปแล้วหนูไปเห็นเหมือนมีฟีดแบ็กอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับเขาเหมือนน่าจะเป็นทีมที่เคยทำงานหรือประชุมกับเชอร์แล้วเขาก็เหมือนพิมพ์ประมาณว่าแบบอ๋อเพิ่งเคยเจอเหรอเจอประจำตอนประชุมเจอว่าอ้าวตอนประชุมฉันเป็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ดุเรียกว่าเด็ดขาดแล้วกัน เด็ดขาด เป็นคนเด็ดขาด เด็ด เป็นค ขาน ด เด็ดเดียวเด็ดขาด ชัดเจน ชัดเจน มีเห ชั ตุ ด ผล เจนชัดเจน มีเหตุผล พี่อยากรู้ว่า ค่ะ เงินเดือนเยอะไหมเมเนเจอร์นี่ ก็อยู่ได้ระดับหนึ่งค่ะ กี่ละ ยังไม่ถึง6ใกล้ๆเยอะ เยอะเยอะ ใช้ได้อยู่ ตีว่าหมื่นเยอะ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  ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ทีนี้ในฐานะตอนนี้เป็นเมเนเจอร์ของวง ค่ะ แล้วก็มี CGM เชียงใหม่48ในปัจจุบันเนี้ยเขาบอกว่าพอมันมาเปรียบเทียบกันไม่ปังเท่ารุ่นพี่เรารู้สึกยังไง มันมีหลายปัจจัยมากค่ะ ตอนนั้นเราสิ่งใหม่ ทุกคนอะไรสิ่งนี้คืออะไรมากๆแล้วเพลงมันก็มาด้วยตอนนั้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็เลยโบรไปหมดจนที่แบบมันขึ้นไปถึงแบบโอ้โหไม่คิดเหมือนกันเพราะตอนที่เข้ามาไม่มีเลยเลยพี่ไม่มีแบบไม่มีจริง ๆ แล้วเข้ามาด้วยความที่เราชอบ AKB เราก็อยู่ฝั่ง J-POP อยู่เล็กๆของเราไปก็ได้ แต่นี่มันกลายเป็นแมสขึ้นมาจนแบบเราสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่เป็นทุกวันเนี้ยก็เพราะในช่วงเวลาเหล่านั้นด้วยอะไรเงี้ยมีห้องเต้นเป็นของตัวเอง มีห้องอัดเป็นของตัวเอง มีนู่นมีนี่ที่พร้อมจะเป็นสถาบันที่เป็นพื้นที่ให้เด็กๆเจนใหม่น้องเด็กๆที่แบบอยากทำอะไรแบบ ได้เรียนรู้ แล้วได้เข้ามาแล้วได้เติบโตต่อไปด้วย ครับ มันเหมือนมัธยม 6 ปีเลยอะพี่ ครับสร้างโรงเรียนนะเนาะ สร้าง โรงเรียน แบบไม่ใช่เชิงสร้างโรงเรียน เหมือนที่ ตัว เจอบอก เขา ว่ามัน เข้า คือ มา สโม เรียน สรนั่นแหละ ใช่ สโมสรฟุตบอลนั่นแหละ สถาบันอะไรประมาณนี้เลย อืม เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ได้ในระบบมันตอนนี้คือสิ่งที่อยากเป็นคือเขาอยากเป็นสถาบันเป็นพื้นที่ให้คนที่อยากร้องอยากเต้นอยากรู้ว่างานวงการเป็นยังไงได้เข้ามาชิมลาง หรืออาจจะเติบโตจากสิ่งนี้ไปได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเข้าวงการต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่า BNK48 เนี่ยสถาบันสโมสร BNK48 เนี่ย อืม หรือ CGM เนี่ยจะอยู่กับประเทศไทยไปได้อีกนานเท่าไหร่ หนูคิดว่าอยู่ได้นานมากๆมากๆด้วย เพราะว่าด้วยระบบมันที่เสร็จไว้อะค่อนข้างแน่น แต่ว่ามันก็อาจจะลงตัวแล้ว ฐานเริ่มฐานดีแล้ว ระดับหนึ่ง ฐานดีแล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆอีกเหมือนกันว่าเขาจะยังสามารถแบบเจเนเรตอะไรได้เยอะไหมแล้วกับการปรับตัวในปัจจุบันว่าเราจะเอาน้องไปทำอะไรไปเล่นอะไรบ้าง หรือว่าการส่วนใหญ่มันก็อยู่เป็นธุรกิจระดับหนึ่งมันก็ต้องมี compensate เขาเรียกว่าแบบการได้รับกลับมาอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็อาจจะไปไม่รอด แต่ก็ด้วยตัวเมมเบอร์ที่หนูฝึกเทรนนิ่งมาทั้งหมดเนี่ยหนูมั่นใจว่าน้องรอด น้องรอด เพราะว่าน้องเก่งมาก อ่ะสำหรับ BNK ที่เชิญบอกว่า BNK48 หรือ CGM48 น่าจะอยู่กับไทยไปได้อีกนานเพราะระบบรากฐานวางไว้หมดแล้ว เชอปางจะอยู่กับ BNK อีกนานแค่ไหนครับ ยังมีภาวะลอง BNK อยู่เสมอเพราะว่ายังเป็นอดีตเมมเบอร์อยู่เสมอนะคะ แต่ว่าถ้าโดยการทำงานอาจจะไม่ได้อยู่แล้วในปีนี้แหละในปีนี้ คือแกรดตอนแรกแกรดแล้วก็เป็นเมเนเจอร์ Manager แต่เป็นเมเนเจอร์มาก็กี่ปีแล้ว เกือบ2 ปีค่ะ เกือบ2 ปี กว่า แต่วันนี้คือวันที่เชอปางบอกว่า จะไปเรียนต่อแล้วค่ะ กู๊ดบายแล้ว กู๊ดบาย Goodbye วางมือ อย่างแท้จริง ใช่ เคยคิดไหมว่าวันที่ BNK เรียกไม่มีเชอปางจะเป็นยังไง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยคิด แต่เพราะว่าตอนแรกก็มีความกังวลก็เลยยังอยู่ด้วยแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าปล่อยน้องแล้วน้องจะแบบเหมือนเคว้งไม่มี ใช้คำว่าล้มโพล้มใจนะคำที่น้องชอบใช้ โอ้โหเชอปางคือลูกโบล้มใจเลยเหรอ แต่จริงๆพอนึกถึง BNK48 ก็เป็นหน้าเชอปางนะ ก็จริง มันก็ จริง ตอน มัน นั้น คือเหมือนเป็นลายเซ็นเลยอะ ใช่ ใช่ ก็เลยแบบว่าโอเคอยู่เป็นตอนเนี้ยน้องเป็นร่มโพล่มไทรคนอื่นได้แล้ว มันแข็งแรงกันมากๆจริงๆด้วยตัวแล้วก็การทำงานเบื้องหลังก็มั่นใจแล้วว่าน้องทำงานกับทีมงานต่อได้แล้วก็ด้วยระบบที่ดูแลแล้วก็ให้เขาดูแลกันเองก็ค่อนข้างแข็งแรงมากๆ ถ้าเราลองคิดกับกันไปเกือบ10 ปีที่มันมีคำว่า BNK48 อยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะที่พัก ทำอะไร ไม่ว่า ใช่ไหม ซ้อมเต้นไม่ว่าจะงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ต่อจากนี้ไปมันไม่มีแล้วอะเคยคิด โห ว่า เหมือนกันนะกับรู้สึกว่าจะ อยากรู้ ไปยังไงเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเลย จะไม่รู้ว่าจะรู้สึกโหวงขนาดไหน ใช่เพราะแบบไม่ค่อยได้เจอแต่ก็ค่อยๆเป็นคนค่อยๆถอย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเข้าไปดูงานน้องทุกอีเวนต์แล้วจะให้คนที่จะขึ้นมาเนี่ย
เข้าไปดูเป็นหลักอะไรเงี้ยคอยแค่เป็นแบ็กอัพให้เขาเฉย ค่อยๆเฟดออกมา ค่อยๆเฟด ให้รู้สึกยังมีอยู่เล็ก ยังมีอยู่เล็กๆอยู่เสมอ แต่คิดไหมว่ายังไงเราก็ไม่น่าจะถอนออกมาได้100%ก็ยังเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทุกคนติดต่อดูได้เสมอ เชอปางมาช่วยหน่อย ใช่ก็อาจจะมีโอกาสใช่ เชอปางจะไปไหนครับ ไปเรียนต่อค่ะ ไปเรียนปริญญาโท ปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยชื่อว่า Global University ของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไปเรียนอะไรอ่ะ ไปเรียน MBA การบริหารจัดการค่ะ โอ้โหนี่เขา เพราะนี่ไง ทางนี้ เพ แล้ ราะ ว ว่ามาทางนี้แล้ว ตรงตัวเลย ลงตัวแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานแล้วเพ อ ราะ ย่าม หา บ ลั อย ก เนี้ นะ ย ว่าไปเรียนโทแล้วจะกลับมาบริหาร BNK อีกรอบนึง ก็ไม่แน่ถ้าเขาเสนอคือสนใจด้านธุรกิจต่อยอดตัวเองเพิ่มเติมด้วย แล้วก็มหาลัยเนี้ยคือถ้าเกิดไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานอ่ะเขาไม่ได้ต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย2 ปีถึงจะไปเรียนได้ นี่ไงก็ได้ประสบการณ์ ได้ประสบการณ์ทำงานได้แล้วก็ตัวเชยอยากได้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มด้วยแบบ friendly กว่านี้ที่แบบพูดได้คล่องกว่านี้ก็เลยเลือกไปที่ญี่ปุ่น มีอะไรแบบอยากบ ไป อก ช่วงปลายปีค่ะ น้องๆ CGMBNK ไหมที่เพื่อเขามาดูเราอยู่ตอนเนี้ย พี่เป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้จริง ๆ แล้วก็อยากให้อยู่ในนี้อย่างมีความสุขเจอในสิ่งที่พอดีกับตัวเองค่ะขอให้จุดไฟในตัวเองได้เสมอด้วย อันนี้เรื่องยากจริงๆ เวลาหมดกำลังใจแล้วมันแบบต้องหาให้ได้ว่าแบบจะเอายึดแฟนคลับบ้างยึดตัวเองบ้างยึดเป้าหมายตัวเองบ้างหรือยึดเรื่องว่าวันแรกที่เราเข้ามาเพราะอะไร แล้วเชอปางอยากให้ยึดอะไร อะไรก็ได้ที่มันยึดได้ค่ะ เมื่อกี้ในพาร์ทของเชอปาง BNK48 ในช่วง10 ปีหลัง หรือว่าคุณพี่เมเนเจอร์เชอปาง ครับ อยากย้อนเวลา ย้อนไปอีก ลับ ย้อนไปเลย ตอนเด็กเลย เชอปาง ว้ายไปเอารูปมาจากไหนเนาะ โอ้โหเด็กหญิงเชอปาง คือ เรียนที่ไหนมาก่อนล่ะนั่นก็เรียนที่ไหนครับ ประถมเรียนที่นฤมลทินค่ะ แล้ว นี่ มัธยม มัธยมเรียนรุ่งอรุณค่ะ เด็กหญิงเชอปางสมัยก่อนเป็นแบบไหนจ๊ะ เป็นแบบที่ทุกคนไม่คิดว่าจะเป็นทุกวันนี้ได้อะ extrovert ไหม อินโทรเวิร์ดสุด หนักกว่านี้อีกเหรอ เงียบ ๆ โอ้โหเงียบกิ๊บ ต่อ เป็ ขี้ นคน อาย เข้ามหนึ่งอ่ะด้วยการที่ปรับตัวไม่ค่อยได้เรียนจากโรงเรียนแบบห้องปกติอะแล้วมาเจอเพื่อนที่เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะแล้วเขาแบบเขาเรียกว่ามีเขาสปีกเอาท์กันง่ายเขาแบบพูดแบบมีนั่งตั้งวงพูดเรื่องต่างๆ กันง่ายมากเลยแบบเขาเรียกว่าฟีดแบ็กต่อกัน Freely ง่าย มาก อันนี้คือ อิสระมาก คืออะไรทำไมเราต้องพูดแล้วก็คุยอยู่ไม่ได้ เป็น ง คนเก็บ งมากเก็บก็ไปนั่งเล่นปลาหางนกยูงอ่ะอยู่ประมาณ6 เดือนอะ คนเดียว ไม่มีเพื่อน ไม่ออกไปไหนเลยจาก ไม่อยู่ ห ตรงไหนไม่ไปเล่นตรงนั้นก็เล่นอยู่ตรงนั้นแล้วก็เข้าห้องเรียนแล้วก็เดินไปอยู่หลังห้องแค่นั้นเองไม่ อ ค่อย นิเมะดูไหม อนิเมะดูชอบมากเป็น ดูเป็นคนที่จะชอบอนิเมะอ่ะ เป็นโอตะคนหนึ่งค่ะเป็นโอตาคุคนหนึ่ง เอาละ ไม่ต่าง จะเลย เห็นอย่างเงี้ยผู้พี่ก็ไม่ต่าง รู้มาเหมือนกัน รู้ได้ไงวะ อนิเมะที่ชอบ นี่ IQ ครั้งไอคิวเหรอ IQ อ่ะวอลเลย์บอลอ่ะ อ๋อ IQ ไอคิวไอคิว แต่งหน้าไหมดูแลตัวเองไหม ก็เพิ่งมาดูแลตอนที่เข้าเบียนเค ไม่ใช่ช่วงกลับไปช่วงมัธยม อ๋อไม่เลย ไม่สนใจเรื่อง เป็น ความ คนยังไง ไม่เลย มันเซอร์ เซอร์แมนมากไม่ทาผงทาผิว ดนตรี รู้สึกว่าเป็นคนโตช้าเป็นผู้หญิงช้าใช้คำนี้ดีกว่า แปลกป่ะเป็นผู้หญิงช้าใช้คำนี้ได้ โตช้า โตช้าเป็นผู้หญิงช้า คือมาเริ่มรักสวยรักงานตอน 20 แล้วอะ คือเป็นโรงเรียนสหะใช่ป่ะ เป็นสหะ เป็น มีคนมาจีบไหม ก็มีตอนนั้นมัธยมมีแฟนคนหนึ่งแต่คุยกัน 2 ปีก่อนอะใช่ คุย ใช่ 2 ปีเลยเหรอแล้วก็ ใช่ คบกันนะ คุยกั2 ปีลองคบแล้วก็แป๊บเดียว6 เดือนก็เลิกแล้วไม่ใช่อะ สเปคเราอ่ะ สเปคเราอยากรู้สเปคของเชอปาง ถ้าที่พูดมาตลอดเก่งกว่า ดูแลฉันได้ ตามกันทัน เก่งกว่า เข้าใจเราอะ ดูแลได้ ตามทัน เข้าใจเรา ไม่งอแง สายอ้อนไหมเป็นคนขี้อ้อนไหม มารู้ตัวตอนกับคนที่ 2 ช่วงมหาลัยมารู้ตัวว่าเป็นคนติดมากเหมือนกัน เป็นคนติดแฟนมาก เป็นคนติดแฟน เป็นคน มาก ขี้อ้อนมาก แต่ว่ายากมาก ย ากมากที่จะเปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตอะยากเหลือเกิน เลดแฟลกของเรานี่คืออะไร โกหก โกหก เจ้าชู้ ไม่ได้ ก็ทั่วไปปะกว่าจะเริ่มให้เข้ามาจีบได้เนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้แบบเราถูกใจเขาในระดับหนึ่งก่อนด้วยนะ ก็จะแบบตัดตั้งแต่แรก คนจีบเยอะแค่ไหน เอาจริงปะเรดาร์ด้านเนี้ยเชื่อพังมาก ไม่รู้ว่ามีคนจีบ อ๋อไม่รู้มีคนจีบ จนกว่าเขาจะชัดเจนอะว่าอ๋อนี่จีบ เช่น สวัสดีครับ เฮ้ยอ่ะ ถามคนนู้น จีบสุดๆเลยอยากรู้ว่า จี จี บบ สุดๆคืออะไร สุดๆยังไง เช่น มันไม่เหลืออะไรให้คุยแล้วอ่ะ ก็ยังคุยต่อได้อ่ะ มันแบบบทสนทนามันจบแล้ว ไอ้นี่ก็ยังไม่รู้จนกระทั่งผ่านมาเป็นปีแล้ว เธอไปแอบเปิดแชทเขาหรอ คนในวงการปะ หลายคนเป็นคนในวงการ รู้ไหมไม่รู้ มีชื่อเสียง มีชื่อเสียง มี
มีบางคนอ่ะ ไม่ชัด ตั้งแต่ก่อนเข้า BNK อ่ะแล้วหนูไม่รู้เลยแล้วหนูเข้า BNK มาแล้วเขาก็คือเหมือนกับชอบเชอมา7 ปีอ่ะ7 ปี 8 ปีอะไรเงี้ย เขารอมาตลอด เขาคุยกับเชอมาเรื่อยๆแล้วปรึกษาเรื่องความรักด้วย ไม่รู้เรื่อง แล้วทุกวันนี้พอตอนที่เรารู้ รู้สึ แล้ ก ว ผิด 7 ปีอะ รู้สึกผิดมากแบบพี่ไปเถอะไม่ใช่แน่นอน ไล่เขาไปด้วยจริงผมป่วยได้เลยอะถ้า7 ปีแล้วอะแล้วพอรู้แล้วแทนที่จะแบบ appreciate ก็พี่เชนนะแต่แบบไม่ใช่อ่ะพี่คือขอบคุณค่ะ 7 ปีอะ ไม่คือมันรู้โดยการที่โคคุยแล้วพี่เขาบอกแบบว่าคือเขาปรึกษาเรื่องความรักกับคนคนนี้แบบผู้หญิงคนนี้พี่ชอบมากพี่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาตลอดหนูก็แบบพี่ก็บอกไปดีนี่นั่นแบบเนี้ยมันคือเชื่อแหละเชื่อแบบฮะ เฮ้ยพี่เขาเบียวเหมือนกันนะ เบียวนิดนึงพี่เขาดูในเมฟเหมือนกัน คือไม่ปูมา ไม่แล้วมันนานมากแล้วคุยคือนาน 7 ปี ๆคุยกันทีแบบ3-4 เดือน6 เดือนคุยกันครั้งนึงอ่ะ โดย แล้วก็คุยแล้วแบบก็เหมือนมาปรึกษาตลอดหนูก็แบบไม่รู้ตัวไงไม่รู้ แล้ว เรื่องไง พอจังหวะที่ แล้วฉันคือแบบขอบคุณค่ะ ผู้หญิงคนนั้นคือเชอแหละแล้วเชอบอกว่า ขอบคุณค่ะ พี่ไปได้เลยนะเชิญเลยเนี่ย เจอก็ไม่คิดว่าเป็นเจอแต่ว่าไม่น่านะพี่รู้ตัวแล้วใช่ไหมพี่ว่าพี่ก็รู้ตัวเหมือนกันก้าวต่อไปนะพี่อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ได้คือไม่พอ สุดเลยคือหนูอภิเชษมากเลยนะหนูอภิเชษมากรู้สึกผิดมากจริง พี่เขาช็อต100%อ่ะโดนร้อนช็อตไปล้านรู้ว่าปูมันตั้งนานอ่ะเขาบอกว่าใกล้สุดล่าสุดที่ใกล้มาก กับคำว่าแฟน ๆคำว่าแฟนคือที่เรามีคุย มีคุย อันนี้คือรู้แล้วว่าเขาจีบ รู้แล้วเปิดให้ด้วยรู้สึกถูกใจกัน รู้แล้วถูกใจ ถู กัน กใจใกล้คำว่าจีบใกล้คำว่าเป็นแฟนแต่สุดท้าย ตกม้าตาย ค่ะ เกิดอะไรขึ้น เขาไปตกมาตายตรงที่เขาไม่ทำสิ่งที่คอมมิต แล้วไอ้สิ่งที่เขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงคือสัญญาไว้คืออะไรอ่ะ เขาไม่เชิงสัญญาเชิญแค่แบบเชิญไม่ชอบพวกบุหรี่นะชอบไม่ชอบไม่ยอมเลิกอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้หน่อยนะแล้วก็เหมือนกับเราไม่คลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเดาได้นะพี่ว่าเธอติดชอบแบดด้วยหนึ่งวะแบดไหม คนแบด คนแรกนี่ไม่เรียนหนังสือนะตอนนู้นอ่ะ สักไหม ไม่รู้ ไม่แบดแล้ว ภาพที่เราบอกว่าไม่มีแฟนก็ได้มีก็ได้แต่เคยมีภาพที่เราอยากแต่งงานมีไหม ไม่ มีลูก ไม่เอาเลย หมาสักตัวอะไรอย่างงี้ อยากไหม หมาแมวได้อยากเลี้ยงหมาแมว อยากมารายการนี้ไหมแต่ อยากอยู่ตรงนี้โอ้คุยเมาส์กันขนาดนี้ไม่อยากเลยเนี่ย ก็ดูแบบ อยากรู้ว่าอกหักกับบ้างปะหรือไม่ โอ้ จริ โห ง มี ๆอยากรู้อกหักจาก ปฐมเลยอ่ะ ป ปฐมเลย โอ้นานมาก คือแต่เป็นคนที่ตอนปฐมคือไม่แสดงออกเป็นคนเก็บอารมณ์มากไงแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้คนที่ชอบจำได้ว่าตอนปฐมอ่ะก็คือหนีเขาเป็นคนหนีคนที่ชอบตอนนั้นน่ะหนีเลย ไม่อยาก แต่ว่าไม่ได้แบบรู้สึกไม่คิดจะสารภาพรักด้วยซ้ำมาตอนนั้นอ่ะ อกหักก็เป็นตอนนั้น จริง ผ่านแล้วความรักไป ความรักนะเพราะว่าเจอปางบอกว่ามีก็มี ใช่มีก็ช่างค่ะไม่แคร์ดูแลตัวเองได้ค่ะ ล่าสุดเรื่องไลฟ์สไตล์หน่อยการไปเที่ยว เขาบอกเพิ่งไปเที่ยวมา ในรอบ ไปเที่ยว 10 ปี กับเพื่อนใช่ เที่ยวจริง ๆ ที่ไม่ได้ไปทำงานอะไปเที่ยวแบบปล่อยตัว ที่ไหน ปล่อยใจ อ๋อภูเก็ตใช่ภูเก็ต แล้วเป็นไงพอได้เที่ยวไปด้วยได้เที่ยวจริง ๆ จังๆครั้งแรก จอยดีเหมือนกับไม่ได้มีโมเมนต์พวกนี้นานๆแล้วอะไรปกติไปเที่ยวที่บ้านค่ะถ้าทำได้จะไปเที่ยวที่บ้านก่อน ซึ่งจริงๆชอบไหมการท่องเที่ยวอะ ชอบเชิญเป็นคนอยากเที่ยวรอบโลกแต่ไม่อยากเที่ยวแบบ เที่ยวแบบไหนอะเที่ยวแบบไหน เที่ยวแบบไปอยู่เดือนนึงไปอยู่3 เดือน6 เดือน เป็นการอยู่แบบใช้ชีวิต ใช้ชีวิตเลย อย่าไปใช้ชีวิตแบบนั้น ใช่ จริงๆ ไปอยากรู้ว่าถ้าทำตรงนั้น ไม่ใช่ฮอป ไม่ใช่ฮอป อืม ซึ่งยาก ซึ่งจริงๆแล้วอยากไปที่ไหนมากที่สุดเคยมีความฝันว่า ประ อยาก เทศที่ ไป อยาก ที่ไหน ไป มากที่สุด อยากไปดูแสงเหนือค่ะ ไปเห็นอวกาศด้วยตาตัวเองรอท่องเที่ยวอวกาศค่ะ ตรงเอกมัยก็มีผมไปดูมาแล้ว เฮ้ย ใช่ครับฟ้าจำลอง หมายถึงแบบมองโลกกลับมาจากนอกโลกอะ ไปภูเก็ตจะได้เห็นคอนเทนต์แบบพี่เชอร์แบบแซ่บใส่ โอ้ยเยอะสิ่งมากบอก เฮ้ย คือเชออะไม่มีทางหยิบสิ่งเหล่านี้ใส่กระเป๋าไปอะ เธอทำเหรอ ใช่ แต่ไม่ติดที่จะใส่นะแต่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นคนที่จะเลือกสิ่งนี้ใส่เองถ้าคนอื่นให้บอกว่าใส่ให้หน่อยอะไม่ติดติด เอาเลยเว้ยเอาเลยแฟนๆ แต่ก็ไม่ขนาด แฟ นั้น น
เพราะว่าตอน BNK ถือว่าแต่งตัวเซ็กซี่ไม่ได้ไงแต่ว่าตอนนี้ ไม่ขนาดมันไม่ ตอนนี้มันหลุด ได้ มาแล้วไง ใช่ มันก็สามารถแบบเป็นตัวเองได้ แล้วก็แก่แล้วด้วยค่ะ ไม่ใช่ตอนนี้ใช้ตอนไหน แสดงว่าเต็มใจเลยแบบนี้เอาละ สุดท้ายเชอปางครับ วันนี้สนุกมาก อยากให้ฝากถึงน้องๆ เด็กๆ รุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแบบใครที่ยังไม่ได้เข้าวงการเด็กเลยก็ได้ หรือน้องๆ ที่ยังเป็นไอดอลอยู่อาจจะเป็นไม่ได้อยู่ในฝั่งของ BNK หรือ CGM เกิร์ลกรุ๊ปก็ได้เพราะตอนนี้แบบ ใครก็แล้ว มา แต่ แรง ที่อยาก มาก เป็นไอดอลฝากถึงน้องก่อน ขอให้เจอไฟจุดไฟในตัวเองติดทุกครั้งที่เราท้อนะคะเพราะว่ากำลังใจไม่ว่าจะหาจากไหนก็ตาม ถ้าเกิดเราไม่ได้มันกลับขึ้นมาเองคุณจะไม่มีความสุขกับการทำงานตรงนี้เลยจริง ๆ เพราะว่ามันเหนื่อยมากมันลำบากมากจริง ๆ แล้วก็รู้ว่าต้องฝ่าฟันมาเยอะกว่าจะได้กว่าจะมีชื่อเสียงหรือกว่าจะทำอะไรขึ้นมาได้สักหนึ่งอย่างอ่ะมันไม่ง่ายเลยจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นไอดอลหรือใครก็ตามด้วยนะขอให้สามารถแบบจุดไฟตัวเองขึ้นมาได้และมีความสุขกับสิ่งที่ทำต่อไปค่ะมันยากมากเพราะนี่ก็เป็นคนที่ก็ต้องคอยเติมให้ตัวเองอยู่เสมอ วันนี้ขอบคุณเชอปางมาก ขอบคุณเชอปางมาก สนุกมากนะครับถึงแม้ว่า มีหลายอย่างมากที่พูดที่นี่ครั้งแรกนะคะ จริงเหรอ ขอบคุณเชอปางมากครับที่มาเปิดให้พวกเราล้นฟีดในวันนี้นะครับ ครับ แต่ว่าเชอปางมีอะไรฝากผลงานไม่ได้ ก็ฝากผลงานนะคะใน Years of You นี่แหละค่ะ ครับผม ที่จะออนแอร์แล้วก็ผลงานอื่นๆ ก็ฝากติดตามในโซเชียลมีเดีย โอเค รอดูคอนเทนต์ที่ภูเก็ตนะครับ นะฮะวันนี้ล้นฟีดหมดเวลาแล้วขอบคุณเชอปางมากนะครับ ขอบคุณ แล้วก็ ค่ะขอบคุณมาก เจอกันทุกวันอาทิตย์ 11:45 ทางช่องวัน 31 นะครับล้นฟีดหมดเวลาแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิดฟีดกรีซนันวันนี้เอสโคล่าชวนเจนซ่าสร้างข่าวเจอเงยหน้ารับความออลซัมเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาเอสโคล่าชี้เสิร์ฟความปังรับหน้าร้อนหยิบพื้นที่กลางสยามกับแคมเปญเอสโคล่าเงยหน้าไปด้วยกันบอกเลยว่าสุด เพราะเอสโคล่าเสิร์ฟข้อความพลังบวกแบบกลับหัว เพื่อชวนให้คนดื่มได้เงยหน้ามามองข้อความมากถึง 37 ข้อความ งานนี้สุดจะฟินที่เสิร์ฟสุด เพราะเจฟซาเตอร์มาร้องเพลง Rise Up Together ที่แต่งเพื่อแคมเปญนี้โดยเฉพาะ และเพลงที่แต่งจาก AI ถึง 37 เวอร์ชันเป็นไงเจนซ่าเวอร์และบาสเกตบอลแมตช์พิเศษระหว่างทีม Rise Up นำโดยเจฟซาเตอร์กัปตันทีม และลูกทีมมีนิชคุณสไปซ์ SPD และกระทิงขุนนรงค์โดยมีโค้ชโอ๊ตปราโมทมายืนเป็นตัวพ่อคุมทีมปะทะกับทีมออลซัมโดยแก๊งเจนซ่าทีม MTV นำทีมโดยนีโอไตรเป็นกัปตันทีมร่วมด้วย AJ JJ และมาร์คนัทริศโดยมีโค้ชอุ่นภาคภูมิมาซัดความซ่ากันซึ่งหน้า โอ้โห ยังไม่หมดแค่นี้ เพราะยังมีมินิคอนซ่าจากหนุ่มเจลบอย บูธทำเล็บเจลลายลิมิเต็ดลานแรนดอมแดนซ์จุดถ่ายรูปเลนส์ฟิชอายสไตล์เจนซีบูธ DIY แก้วน้ำในแบบของตัวเอง โอ้ยกิจกรรมกระหึ่มสยามไปหมด สยามระเบิดไปแล้ว จะมีกิจกรรมอะไรจาก S อีก รอติดตามความออลซัมเพิ่มเติมได้เลยที่ Facebook S ไปเปิดฟีดต่อแล้วนะบาย จริงไหมที่เราส่งมาให้เขาเป็นข้อไม่ใช่ตัว เรียกว่าม้า ส่ง ยู อะไร นิคอร์น อ๋อยูนิคอร์น ถ้าเกิดเขาเปิดมาแล้วเกิดมันใช่ขึ้นมากูจะทำหน้ายังไงดีวะ อยากรู้เลนส์แปลก ผู้ชายติดเที่ยวแล้วก็ขี้เมาไม่ชอบมากๆ น้ามีแฟนปะ ยังพอมีความสามารถในการทำอะไรหลายอย่างนะ ยกเว้นการเป็นแฟนหรือเป็นผัวใคร เสียใจปะ เสียใจ เ